นี่ทั้งหมดน้ำละลายเป็นแค่ค่ะกินอะไรเนี่ยคิดถึงหวีทุกทีเลยก็ต้องเติมอะไรนะยักษ์อะไม่ต้องเลยชิ้นข้าวคลุกกะปิร้านอิ่มอุ่นแหลมแท่นบางแสนค่ะกินเนื้ออยู่กินหน่อยกินหน่อยนะก็ไม่อิ่มกับที่เราค่ะกินกันไม่หมดเลยล่าสุด